くそれが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠วงการไอออนลีกซึ่งเป็นวงการกีฬาของพวกหุ่นยนต์กำลังระส่ำระสายเพราะองค์การดาร์กที่ผลิตหุ่นยนต์กีฬาที่เล่นโกงทุกวิถีทางต้องการจะทำลายทีมซิลเวอร์แคสเซิลเพราะเป็นทีมเดียวที่เล่นถูกกติกาที่สุดและยังได้ชัยชนะอีกด้วยจึงสามารถเอาชนะใจคนดูได้องค์การดาร์กจึงหาทางแกล้งโดยให้ทีมซิลเวอร์แคสเซิลไปแข่งขันเบสบอลทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแต่ได้บูลอาร์เมอร์มาเป็นแคชเชอร์คอยรับลูกให้กับแมกนัมเอสทำให้แมกนัมเอสสามารถใช้พลังเต็มที่ขว้างลูกไม้ตายได้ในที่สุดต่อการต่อสู้ระหว่างดาบกับลูกเบสบอลสำเร็จแล้วเพลงดาบจันทราวารีถ้าสมาธิไม่สงบก็ไม่สามารถตัดน้ำขาดได้แต่เมื่อใดที่ตัดสายน้ำขาดสมาธิก็สงบนิ่งนี่ล่ะเพลงดาบชั้นสูงสุดมีแค่นี้แหละต่อจากนี้ไปเซนเซอร์มันก็ปิดไปเฉยไปพักลูก44ก็ได้แบบนี้ถ้าเขาไม่รู้อะไรเลยนะเซ่ต่อจากเกมนี้ฉันจะเล่นต่อแล้วจะรอดูว่าเมื่อไรมันจะใช้ลูกนั้นอีกรอลูกต่อไปมันจะได้อะไรขึ้นมาจะให้มันใช้ลูก44ขว้างมาแล้วก็ยืนเซ่ออีกเหรอแล้วนี่เราจะไปบอกผู้จัดการว่ายังไงแต่ว่าฉันรู้สึกว่าเคยเห็นลูกที่มันกว้างที่ไหนมาก่อนนะจริงเหรอพี่เคยที่ไหนอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันรู้สึกคุ้นๆมากเลยทีเดียวภาพนี้ก็ภาพที่ซ่อนอยู่ในระบบวงจรตรงไหนสักแห่งหนึ่งต้องนึกไปออกจริงๆรู้สึกคุ้นๆมันจะได้เรื่องอะไรกันเล่ามันต้องนึกให้ออกแซ่ไม่ต้องมาสั่งฉันต้องพยายามนึกอยู่แล้วนะแบล็กแมนโอ้ยผู้จัดการฉันให้ Section X จัดการแล้ว Section X ทำไมล่ะครับเพราะฉันไม่อยากเห็นสภาพที่หมดท่าของพวกแกอีกนะสิครับรับรองว่าแข่งครั้งต่อไปไม่มีแบบนี้แน่แล้วฉันจะคอยดูบอส Section X คืออะไรก็ฝ่ายตรวจสอบของดาร์กนะสิแล้วก็ว่าไงก็หมายความว่าพวกแกน่ะพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้วนะสิไม่ต้องถึงกับใช้ Section X หรอกนะรับรองได้เลยว่าแข่งครั้งต่อไปเราจะต้องทำลายแมกนัมเอทให้กลายเป็นผุยผงให้จงได้นะเธอ
ยืนตรงนั้นมันอันตรายนะ จริงด้วยพวกเด็กๆตะข่ายไฟฟ้านี่นะมันเก่าจะพังอยู่แล้วนะ งั้นนะแล้วยังไงบ้าง ครับ เริ่มใช้ได้ขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ งั้นเหรอ คือว่า หืม ผมว่าโค้ชเข้าไปหลบข้างในด้วยจะดีกว่านะครับ มันอันตรายครับ โอ้งั้นเหรอ เพราะไม่รู้ว่าลูกจะไปทางไหนบ้างนะครับ อ๋อตกลง น่าชื่นชมจริง ต้องให้พวกเรา Second X คอยจับตามองแบบนี้แสดงว่าฝีมือไม่เบา แต่อีกไม่นานเราจะต้องรู้จักตัวจริงเขาเจ้าแมงดาเอ็ดนี่ให้ได้ ๆแล้วนั่นอะไรอีกัน เนอะ ย่าดีมากจังหวะนั้นแหละดี ย่า นั่นแหละอยังงั้นฮะย่า ย่าไปเลย จัดเลยปากอ่ะ เชื่อเขาเป็นใครกันเนี่ย จะไปรู้เหรอไอ้ย่าใครกันอีกแล้วเนี่ย คุณแบบนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่นะ บันทึกเอาไว้ เราจะปล่อยให้หุ่นนักกีฬาไม่ปรากฏสัญชาติไม่ได้ ข้อมูลของลูกขว้าง44 Sonic นี่นะ วุ่นวายกว่าที่คิดไปอีกนะมันจะ44 Sonic เว้ยแยกนี่มันนี่ ตรวจสอบไม่ได้ดีนะ โอ้ยข้อมูลที่ได้มามันไม่พอนี่นะ จะไม่มีข้อมูลที่อื่นที่คล้ายกันเลยหรือยังไง มันจะมีหุ่นไอออริกที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนได้ยังไงกัน ลองเช็คดูมั้ยล่ะ แต่ว่าตรวจสอบโดยตรงมันจะได้ขวานนะ เช็คจากหมายเลขรหัสที่ผลิตยังไงล่ะ มาดื่มน้ำมันร้อนๆสักกระป๋องก่อนเถอะนะ หลวงพ่อ ขออภัยที่รบกวนนะครับ ไม่เป็นไรหรอก อัตมาว่าป่านนี้คุณจะวาดภาพเสร็จแล้วสินะ หลวงพ่อ ช่วยส่งภาพนี้ไปให้กับแมกนัมเอสแห่งทีมซิลเวอร์แคสเซิลด้วยนะครับ ได้สิไม่มีปัญหาหรอก โอ้โห ต้นสนกับเหยี่ยวงั้นเหรอ เป็นสารทารบสินเนี่ย ต้องขอรบกวนหน่อยนะครับ เป็นสารท้ารบอย่างที่หลวงพ่อว่านั่นแหละครับ แมกนามเอ็ดดูภาพนี้เราจะเข้าใจหรือเปล่า ก็ต้องแล้วแต่ภูมิปัญญาแล้วก็ความคิดของพวกเขาอะนะ การฝึกฝนชั้นสูงทำให้จิตใจและภูมิปัญญา สูงกว่าระบบเซ็นเซอร์ภายในร่างกายนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเห็นภาพนี้แล้วจะต้องเข้าใจทันทีว่าคนที่ส่งเนี่ยต้องการอะไร ถ้ามันไม่เข้าใจแล้วคิดว่าเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้น ก็แสดงว่าฝีมือไม่ถึงขั้น ไหนจริงๆเลย เหนื่อย อะไรนะ โจ้โอ๊ยโอ้ยทำไมเราจะต้องมาเล่นเบสบอลด้วยนะ อย่าบ่นไปหน่อยเลยนะเพราะนายวิ่งเร็วก็เลยช่วยได้เยอะนะเนี่ย รู้แล้วนะเตรียมตัวให้พร้อมนะ ส่วนข้อต่อที่เราไม่เคยได้ใช้ เอามาใช้มากแบบนี้อาจจะไม่ถนัด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกนะคงไม่เป็นไรหรอก แย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะแมกนัมเอสแฟนส่งจดหมายมาให้เธอด้วยล่ะ ส่งถึงผมเหรอ โอ้ทีมเราดังขนาดมีแฟนส่งจดหมายเหรอ จริงเหรอเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ถึงผมอ่ะ ดูดิอ่าน อุ้ยไหนนี่แอบดูจดหมายคนอื่นมันเสียมารยาทนะ เออ เอ๊ะนี่มาอะไรกันเนี่ย จริงเหรออะไรอ่ะ ต้นสนกับนกกระจอกกันนะ ไม่ใช่หรอก นกคือเหยี่ยวต่างหากไม่ใช่นกกระจอก ยาวเนี่ย ใครเป็นคนส่งจดหมายนี่มาครับ ไม่รู้พระวัดไหนอะจ๊ะ
สงสัยว่าจะดูดวงให้เหรอมั้งว่าการแข่งขันครั้งต่อไปจะชนะหรือเปล่า เอาเถอะนะจะยังไงก็ช่างเถอะ ก็ดีแล้วนี่นาอย่าคิดมากเลยนะ ไม่ใช่แน่ๆความหมายของภาพนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ภาพนี้มันเป็นยิ่งกว่าจดหมาย เป็นสารทารบถึงเราต่างหากหมอนั่นแน่ๆเลยเจ้าคนที่พันลูกบอลที่เรากว้างไปนั่นเป็นคนที่ส่งภาพนี้มา ถ้าหากว่าได้หมอนั่นมาเป็นพวกทีมเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆถ้างั้นเราก็ต้องหาทางเอาชนะหมอนั่นให้ได้ซะก่อน ไอ้หยาอะไรกันเนี่ยโอ้ถูกลบออกหมดเลย ไม่เห็นหมายเลขที่ผลิตเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไง เนี่ยวันเดือนปีที่ผลิตโรงงานที่ผลิต ชื่อคนผลิตถูกลบหมดเลย นี่พวกเราเจอเรื่องยุ่งยากซะแล้วสิตอนเนี้ย นี่ไง เราหาประวัติมือคว้างเบสบอลที่ชื่อดังในอดีตได้แล้ว เจอไหมนักกีฬาที่มีลูกไม้ตายเหมือนกับ44 โซนิกอะ ไม่อ่ะ ไม่มีใครมีลูกไม้ตายเหมือนกันเลย แต่ที่น่าคล้ายๆกันมี3 คนนี่ อืมเอ๊ะถอนตัวจากวงการทุกคนถอนตัวจากวงการหมดแล้วนี่นะ ไม่ได้เรื่องซะแล้วพวกที่ถอนตัวไปหมดแล้วจะถูกส่งกลับมาที่นี่ได้ยังไง คิดว่าคงจะมีใครเปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำเอ็ดบ้างคนที่ถอนตัวน่ะ อ๋อถ้าอย่างงั้นช่องทางที่พอจะเป็นไปได้ ก็คงมีแต่พวกนี้เท่านั้นละมั้งเนี่ยเรียกมาดู ลองตรวจสอบดูดีไหมหรือว่าไง เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ดีมากงั้นเราจะว่าก่อนก็แล้วกัน เหยี่ยวเนี่ยเป็นนกที่ยิงในศักดิ์ศรีมากนะว่ากันว่ามันจะไม่ยอมเกาะกิ่งไม้เดียวกับเหยี่ยวตัวอื่นเด็ดขาดว่าไปแล้วก็เหมือนกับเสือ2 ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ยังไงล่ะในภาพนั้นมีนกเหยี่ยวเพียงตัวเดียวก็แสดงว่าเป็นตัวที่เอาชนะอีกตัวหนึ่งได้แล้วก็เท่ากับเป็นสารท้ารบที่ส่งมาถึงนายนะสิ นี่โค้ชรู้ด้วยเหรอครับเนี่ย นายน่ะเป็นคนหนึ่งของทีมเราถึงจะถูกท้าแต่ก็อย่าถึงกับเอาตัวเข้าแลก ครับโค้ช มาจริงๆด้วยสินะแมกนัมเอสเยี่ยมมากที่เข้าใจสารเท้ารบที่กระส่งไปให้เขาได้เห็นลูกความพลังปีศาจ44 โซนิกที่กำเนิดจากพลังสูงส่งของเครื่องยนต์ชั้นเยี่ยมภายในตัวเจ้าแล้วล่ะ มีอะไรกับฉันเหรอฮะ แน่นอนข้าต้องการชนะลูกความพลังปีศาจของเจ้า มาเลย ขอปฏิเสธ ว่าไงนะ ลูก44 โซนิกของฉันมีไว้คว้างในการแข่งขันเท่านั้น แต่ก็จะมาที่นี่ทำไมอ่ะ ฉันมาทำความเข้าใจกับนายยังไงเล่า ทำความเข้าใจอ่ะ อยากจะให้นายไปร่วมทีมกับพวกเรามากกว่านะ พูดอะไรอย่างนั้นข้ามาที่นี่เพื่อจะมาลองฝีมือกับเจ้าต่างหาก จะสู้กันน่ะเมื่อไหรก็ย่อมได้
ทางนั้นมาลงกันที่นี่เดี๋ยวนี้เลยฮะ ใครอะปิดไฟก่อน บอกชื่อมาแล้วเจะคนไร้มารยาท อะไรอะฮะหลบเร็วหลบก่อนยูโร อย่ามาหลบด้วยสิย่าย่าย่า เครื่องกว้างลูกเบสบอลนี่นะคุณสู่กับเป้าหมายคือเราเองเฮ้ยฮึบ ไอ้ใหญ่ นั่นมันเครื่องความลูกเบสบอลเหรอ แต่ทำไมมันถึงไม่ใช้ในการแข่งขัน ไปละ ทำไมคนอย่างเจ้าถึงได้มีคนปองร้ายด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ่นนักกีฬาแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประวัติของตัวเองดีนะถึงอยากจะอยู่อย่างสงบก็ต้องมีคนเครียดแค้นจนได้แล้วนะ ข้าชักถูกชะตาเจ้าแล้วสิข้ามองคนไม่ผิดจริง ๆ เจ้านี่แหละ คู่ควรที่จะประลองกับข้าเลยล่ะ ฉันเองก็ถูกชะตากับนายเหมือนกันถ้างั้นเรามาสู้กันสักตั้งก็ได้ แต่มีข้อแม้นะ ข้อแม้อะไร ถ้านายแพ้ฉันจะต้องมาเป็นมือตีไม้ที่4ของทีมซิลเวอร์แคสเซิล เจ้าจะให้ข้าทิ้งดาบ แล้วมาแกว่งไม้เบสบอลแทนงั้นเหรอ วิถีแห่งดาบมันก็ไม่ต่างจากเทคนิคการตีลูกเบสบอลเท่าไหร่หรอก เจ้าที่พูดเก่งจริง ๆ นะ ถ้างั้นข้ารับคำท้าเจ้า ตกลง ลูกเดียวรู้แพ้ชนะไปเลย เอาแล้วนะถ้านายฟันไม่โดนลูกที่ฉันกว้างแล้วก็ ถือเป็นแพ้ ถ้าข้าฟันลูก44ได้ถือว่าข้าชนะนะ อิทาโร่ฉันจะใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของฉัน รวมเข้ากับลูกเบสบอลลูกนี้ ระวังให้ดีก็แล้วกัน เพลงดาบไร้เทียมทานจันทราวารี โอติโตโซนิกยาเฮ้ย ไอ้ยา ย่าใครชนะเนี่ยฮะดาบหัก ลูกเบสบอลก็ถูกฟัน แต่ไม่ขาดนี่นะ ยอดเยี่ยมมากแมกนัมเอส เพลงดาบจันทราวารีของข้ายังไม่ถึงขั้นจริง เดี๋ยว ไปไหนอะจิทาโร่ ๆฝีมือของข้ายังไม่ถึงขั้น ข้าจะกลับไปที่ภูเขา จะกลับไปฝึกต่อตาลพังอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ แล้วต้องกลับมาหาพวกเราอีกนะ แน่นอน ข้าจะกลับมาประลองกับเจ้าอีก อืม รายงานให้ท่านกิโรชิทราบดีกว่า สงสัยว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าที่คิดซะแล้วนั่นเนี่ย